ครับผมนิจจากรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้เราพามาเที่ยวห้างอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมนะครับกับรายการ Central International Watch Fair นะครับมีบูธน่าสนใจมากมายแต่ที่ผมสนใจมากที่สุดในวันนี้คือบูธไซโก้ครับวันนี้ไซโก้เรียกว่าจัดเต็มมากเอามาหลายรุ่นมากมายแต่มันมีรุ่นที่เด่นๆที่ควรจะต้องมาดูให้ได้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างครับก็ไซโก้นะครับก็เป็นแบรนด์นาฬิกาที่ทุกคนรู้จักกันแล้วเนอะเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นสำหรับผมเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของคนเอเชียเลยก็ได้นะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ปี1881แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมีอายุถึง142 ปีถือว่าเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ระดับโลกแบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับเขาก็เริ่มต้นจากการทำนาฬิกาที่เรียกว่าคล็อกนะครับนาฬิกาที่แขวนผนังนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาพกจนกระทั่งถึงนาฬิกาข้อมือนะครับทุกวันนี้ไซโก้ก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่าเป็นนาฬิกาที่ดีแล้วก็คุ้มค่าแบรนด์หนึ่งในโลกนี้เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมเรือนแรกนะครับซึ่งอันนี้มาแปลกนะให้ชมเรือนไฮไลท์ก่อนเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับและไฮไลท์ของวันนี้ก็คือ2เรือนนี้นะครับก็คือเป็น Prospect Cloud Phenomenon นะครับที่สำคัญเลยคือมันเป็น Thailand Special เป็น Limited Edition นะผลิตแค่สีละ 1,500 เรือนเท่านั้นนะครับแล้วคราวนี้เขาออกมาพร้อมกัน2สีนะครับก็คือมีตัวสีดำแล้วก็สีเงินเดี๋ยวเราไปดูดีเทลของนาฬิกากัน2เรือนดีไซน์ต่างกันชัดเจนมากนะครับแม้จะเป็นมอนสเตอร์เหมือนกันครับเรามาดูตัว Storm ก่อนนะครับ Storm ก็คือเป็น reference ที่ชื่อว่า SRK51K นะครับที่เป็น stainless steel แล้วก็เคลือบ IP สีดำนะครับจะเรียกว่าดำด้านไหมคือมีทั้งด้านและเงานะสีที่เขาใช้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น Storm นะมันก็นึกถึงสายฟ้านึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีฟ้าที่เป็นสีเบสของนาฬิกานะครับโดยที่ทุกอย่างก็ยังคงความเป็นมอนสเตอร์ไว้อย่างครบถ้วนนะครับจุดเด่นจริงๆก็น่าจะเป็นตัวขอบเบเซลนี่แหละขอบเบเซลเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกับตัวเรือนนะแต่จะเป็นดำกึ่งเงานะครับตัวหนังสือก็จะเป็นการสกรีนสีขาวนะครับโดยที่เฉพาะตรงบริเวณ20นาทีเนี่ยที่เป็นนาทีที่สำหรับใช้ในการดำน้ำเนี่ยเขาก็จะทำด้วยเป็นสีฟ้าหน้าปัดก็เป็นสีดำนะก็จะเป็นดำที่แมทช์กับตัวเรือนแล้วก็ขอบนะครับแต่จุดที่ทำให้ค่อนข้างโดดเด่นอีกอันนึงก็คือตัวนาทีนี่แหละที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของมอนสเตอร์ก็คือว่ามันเหมือนเป็นฟันอ่ะ มันเหมือนเรากำลังมองเข้าไปในฟันของอะไรสักอย่างนะครับที่เป็นสีขาวอยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับซึ่งทำให้นาฬิกาสีดำที่มันอาจจะดูแบบแบนเกินไปเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อนะครับด้วยสีขาวแล้วก็ตัวสีฟ้านี้แต่จุดที่ผมว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วก็แปลกมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆเขาดีไซน์ฝาหลังอย่างเรือนนี้ที่เป็นสีดำเนี่ยดีไซน์ฝาหลังแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยให้เป็นโรสโกคืออันนี้มันเป็นแบบนิดนึงอะที่มันทำให้เวลาใส่แล้วมันดูมีอะไรแตกต่างแล้วรู้ว่าเนี่ยคือ limited edition จริงๆนะครับในตัวหน้าปัดนะครับก็จะมีฟังก์ชันทั้ง day แล้วก็ date พร้อมกับมีตัวไซคลอปหรือว่าแว่นขยายอยู่ด้วยนะครับก็ทำให้ดูเวลาได้ง่ายแล้วก็มีเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงนะครับตัวเรือนที่บอกเป็นสีดำทั้งหมดเลยเป็นการเคลือบแบบที่เรียกว่าเป็น black IP นะครับซึ่งเขาก็มีดีเทลเล็กๆน้อยๆนะอย่างถ้าเกิดเราดูสายเนี่ยเหมือนมันจะเป็นดำเฉดเดียวกันหมดเนี่ยแต่ว่าตัวข้อกลางเนี่ยจะเป็นดำเงาตัวข้อที่เป็นด้านนอกทั้งหมดเนี่ยจะเป็นดำด้านเพราะฉะนั้นเวลาเราพลิกข้อมือเนี่ยหรือว่าเราขยับข้อมือเนี่ยมันจะเห็นมิติของสายด้วยเช่นกันไม่ได้ว่าเป็นสีดำด้านเพียวๆไปหมดอันนี้ต้องชมนะเพราะว่ามันนิดเดียวจริงๆอ่ะแต่ว่ามันสร้างความแตกต่างได้แล้วมันทำให้สายเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้นไม่ใช่เป็นแค่สีดำเท่านั้นนะครับตัวด้านหลังก็จะเป็นบานพับปกติทั่วไปนะก็คือเป็นแผ่นเหล็ก2ชั้นนะครับเป็นการล็อกแบบดับเบิลล็อกที่เป็นปกติของนาฬิกาดำน้ำแล้วก็มีสแตมป์คำว่าไซโก้อยู่ตรงบานพับด้วยเช่นกันนะครับตัวเรือนจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่42มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ลักทุลักอยู่ที่49มิลลิเมตรส่วนความหนาอยู่ที่13มิลนะครับก็จะเป็นสเปคมาตรฐานทั่วไปของนาฬิกาดำน้ำเนอะการน้ำได้ถึง200เมตรนะครับว่าจะเป็นสเปคที่เอาไปใส่ว่ายน้ำได้จริงๆคืออันนี้ต้องชมไซโก้เหมือนกันว่าแม้ว่าจะเป็นนาฬิกาดำน้ำที่เป็นรุ่นเล็กลงมาแต่เขาก็ยังทำสเปคได้ดีมากๆเช่นกันตัวเครื่องจะเป็น Caliber 4R36 นะครับที่มีความถี่อยู่ 21,600 บีทสำรองพลังงานได้ถึง41ชั่วโมงอาจจะไม่เท่ารุ่นใหญ่นะแต่ว่าเพียงพอแน่นอนมาพูดถึงหน้าปัดอีกนิดนึงนะผมว่าคือเขาลงดีเทลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอย่างหน้าปัดเนี่ยเราเห็นมันเป็นสีดำเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีดำเรียบๆนะมันเหมือนหีดแกรนิตสีดำนะครับที่เวลาเราเล่นกระแสงนะเราจะเห็น texture ของเขานะครับตรง12นาฬิกาเนี่ยก็จะมีตัวหลักชั่วโมงใหญ่นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับแล้วก็มีคำว่าไซโก้นะครับตรงเรือนหัวนาฬิกาก็จะมีสัญลักษณ์ของ Prospect นะครับแล้วก็มีออโตเมติกนะครับบอกว่าเป็นไดเวอร์200เมตรคือนาฬิกาดำน้ำ200เมตรกับนาฬิกาที่เป็นไดเวอร์200เมตรเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะถ้าใครอยากจะเอาไปดำน้ำจริงต้องหานาฬิกาที่เป็นไดเวอร์200เมตรแบบนี้นะครับชุดเข็มนะครับและหลักชั่วโมงเนี่ยตัวขอบต่างๆเนี่ยที่เป็นโลหะเนี่ย
เขาก็จะทำเป็นโรสโกเหมือนกันนะครับเพื่อให้แมทช์กับตัวเม็ดมะยมแล้วก็ฝาหลังนะครับอันนี้ก็เป็นดีเทลอีกอันหนึ่งที่ทำให้เรือนนี้พิเศษแล้วก็น่าสนใจมากๆเรามาดูอีกเรือนหนึ่งนะครับออกมาคู่แฝดพร้อมกันนะครับแต่เรือนนี้จะเป็นซันชายแล้วเพราะเป็นซันชายเนี่ยโอ้โหทุกอย่างดูสดใสมากสังเกตเลยนะอันนี้เล่นสีมากใครที่แบบชอบอะไรสีสันสดๆสวยๆเป็นสายลุ้งเนี่ยคือต้องเรือนนี้เลยเพราะว่ามันมีคอมบิเนชันของสีอยู่ด้วยกันเนี่ยแทบจะเกือบครบทุกแม่สีเลยนะเนี่ยหน้าปัดยังเป็นสีฟ้านะแต่ว่ามี texture ที่สวยมากถ้าถามผมอันนี้มันเหมือนกับเวลาเรามองคือหลังฟ้าหลังฝนแล้วแสงแดดมันตกกระทบที่ผิวหนังแล้วมันเป็นประกายลิบยับเวลาเราเห็นเนี่ยอันนี้คือหน้าปัดของมอนสเตอร์เรือนนี้นะครับคราวนี้สิ่งที่เขาสนุกกับเรือนนี้มากๆคือการเล่นสีนะครับตัวขอบด้านในที่เป็น Minute Tracker สีขาวเนี่ยเขาก็จะใช้สีส้มเป็นส้มอิฐนะฮะอยู่บริเวณโดยรอบเลยที่เป็นขอบนาทีเนาะเข็มสั้นเป็นสีทองนะครับเข็มยาวเป็นสีน้ำเงินเข้มสีกรมท่าเข็มวินาทีเข็มเป็นสีเขียวตัวขอบโดยรวมเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็เฉพาะตัว20นาทีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินคือจะบอกว่าใครชอบสีสันเนี่ยอันนี้เล่นสีได้สนุกมากๆนะครับและยังมีเอกลักษณ์ที่เหมือนกับตัว Black IP ก็คือว่าเป็นทองเหมือนกันแต่คราวนี้ทั้งเม็ดมะยมแล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยเป็นทองแบบ Yellow Gold แล้วนะครับไม่ใช่เป็น Rose Gold คือ2เรือนนี้มันคือต่างกันชัดเจนมากมันคือ Sunshine กับ Storm จริงๆ Storm ก็คือจะดุดันเข้มนะครับไม่อยากจะโดดเด่นอะไรแต่ซันชายเนี่ยเหมาะมากกับซัมเมอร์สมมติใครอยากหานาฬิกาหน้าร้อนเนี่ยไปใส่เที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะไปลุยน้ำเลยอยากได้แบบเข้ากับกางเกงสีแดงกางเกงสีเขียวชุดว่ายน้ำสีสดๆเนี่ยต้องเรือนนี้ถึงจะเข้าแล้วมันจะกลายเป็นนาฬิกาซัมเมอร์ที่ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากๆนะครับแล้วด้วยความที่เป็นนาฬิกาไดเวอร์ตัวจริงเนี่ยแม้จะอยู่ในระดับราคาเริ่มต้นนะแต่เขามีตัว extension ของสายมาให้ด้วยนะครับก็ตัวเราจะขยายสายเนี่ยเราก็สามารถที่จะแกะตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เนี่ยมันก็สามารถขยายออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะประมาณ2เซนนะครับเวลาเก็บนะครับก็จะต้องเกี่ยวตรงนี้แล้วก็พับเก็บเข้าไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู2เรือนนี้บนข้อมือของผมกันนะครับโอเคนี่คือ Sunshine นะครับ 42.4 มิลบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง6.7 นิ้วเนาะใส่สบายใส่ได้ง่ายมากๆผมว่าคนข้อมือเล็กกว่านี้ประมาณสัก6 นิ้วอะไรเงี้ยก็ยังสามารถที่จะใส่เรือนนี้ได้สวยมากๆนะครับเพราะว่าตัวสายของเขาเนี่ยไม่ได้กลางเลยนะครับนอกเหนือจากตัวเรือนเนี่ย42 มิลซึ่งไม่ได้ใหญ่แล้วนะครับตัวลักเนี่ยก็ไม่ได้ยาวเกินไปแล้วก็สายก็เรียบลงมาสวยมากๆนะครับแล้วเรือนซันชายเนี่ยสายก็ยังเป็นคอนเซปต์เดียวกับตัว Black IP ก็คือว่าตัวข้อเขาจะขัดแบบซาตินฟินิชเนาะแต่ว่าข้อกลางเนี่ยก็จะขัดเงาทำให้เวลาเราดูสายเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นไม่ได้เรียบเป็นมิติเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรือนที่เป็น Storm ครับและนี่คือ Storm นะครับจะสังเกตว่านาฬิกาเนี่ยพอสีมันต่างนะโดยเฉพาะสีที่เข้มๆสีดำสีน้ำเงินเนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยเหมือนจะดูเล็กลงนะครับอย่างเรือนเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นสตีลทั้งหมดเลยแล้วก็สีสันสดใสมากนาฬิกามันก็จะดูใหญ่ขึ้นแต่เรือนเนี้ยพอใส่แล้วเนี่ยมาดูเล็กกว่าเลยเมื่อกี้ท้ายที่จริงๆแล้วมิติทุกอย่างคือเท่ากันเป๊ะเลยนะครับใครที่ชอบอะไรที่เป็นสเตลหน่อยอันเดอร์สเตทหน่อยชอบอะไรที่มันแบบไม่ได้แบบเตะตาคนมากนะแต่อยากได้สีสันบ้างนะไม่ได้เป็นแบบดำขาวโมโนโครมอย่างเดียวเนี่ยเรือนนี้ก็เป็นเรือนที่ควรจะมาลองด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นนะเวลาใส่จริงๆเนี่ยไอตัวสีฟ้าที่เป็นอยู่ที่ขอบเบเซลตัวนี้คือจุดเด่นของเรือนนี้เลยนะครับและนี่คือไฮไลท์ของวันนี้นะครับ Psycho Prospect Cloud Phenomenon Thailand Limited Edition นะครับ Storm and Sunshine นะครับราคานะครับ Storm เรือนนี้ราคาอยู่ที่ 26,800 บาทนะครับถ้าใครชอบสีสันสดใส Sunshine เรือนนี้ถูกกว่าอีกด้วยซ้ำนะครับอยู่ที่ 24,800 บาทเท่านั้นนะครับรีบเลยนะครับเพราะมีแค่อย่างละ 1,500 เรือนเท่านั้นนะครับและคอลเลคชันต่อไปที่พิเศษมากๆนะครับก็คือว่าไซโก้เนี่ยเขาฉลองครบรอบ 110 ปีของการผลิตนาฬิกาข้อมือเนี่ยในปีนี้เพราะฉะนั้นเขาลอนช์ Limited Collection ที่ใหญ่มากๆนะครับแทบจะครอบคลุมทุกคอลเลคชันของไซโก้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามมาดูเลยครับนี่เริ่มต้นด้วยเป็น Psycho 5 ที่เป็น Limited Edition ก่อนนะครับก็จะเป็นหน้าสีครีมชุดเข็มสีน้ำเงินนะแล้วก็สายก็จะเป็นแบบวินเทจนะครับอันนี้ถือว่าคลาสสิกมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูเร็วๆแล้วกันเนาะแล้วก็มีตัว GPS Solar เนาะก็คือเป็นตัว Limited Edition เหมือนกันนะครับหน้าปัดเขาก็จะออกแบบเป็นซาตินครีมๆแล้วมีความลาเวนเดอร์นิดหนึ่งนะแล้วก็มากับสายหนังอันนี้ก็จะดูสปอร์ตนะครับแล้วก็ค่อนข้างดูแบบทันสมัยขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับส่วนคอลเลคชันที่คนชอบมากอีกอันนึงก็คือ Presage นะครับซึ่งเขาก็มา Limited Edition อยู่หลายรุ่นเหมือนกันเลยนะครับมีทั้งที่เป็นหน้าปัด Enamel มีทั้งตัวที่เป็น GMT นะครับ
ใครที่เป็นสายคลาสสิกหรือว่าสายที่เป็น dress watch เนี่ยผมว่าต้องมาดู Presage Collection นี้นะเพราะว่ามัน limited แล้วมันก็น่าสนใจมากโอเคแล้วก็วันนี้ที่เข้า collection 110 ปีมาโชว์อีกเรือนหนึ่งก็คือจะเป็นตัว collection ของ Prospect นะครับคือผมเห็นเรือนนี้แล้วนึกภาพถึงหนังไอ้มดแดงอ่ะคือมันเป็นอย่างนั้นเลยนะมีปุ่มอยู่ 4 ปุ่มจับเวลาได้นะครับเป็น anniversary ที่น่าสนใจมากใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยต้องมาดูเรือนนี้นะต้องมาลองบนข้อมือดู feeling เหมือนเราไปดูหนังยอดมนุษย์หนังไอ้มดแดงจริงครับแล้วก็มาเจอคอลเลกชันที่ผมแบบอันนี้ชอบส่วนตัวนะก็คือคอลเลกชันของ King Seiko คือ King Seiko เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่เคยออกมาในช่วงตั้งแต่ปี 1960 ช่วงปีประมาณนั้นนะครับแล้วก็หายไปก็คือเลิกผลิตไปในปี 1975 นะครับนี่เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Seiko เขาก็เอากลับมาใหม่ resurrect มันแล้วก็เหมือนชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับ King Seiko เนี่ยถ้ามองแล้วมันก็จะเป็น positioning ที่อยู่ระหว่าง Seiko กับ Grand Seiko นั่นเองนะครับบางคนอาจจะมองว่าอยากได้อะไรที่มันเนียบกว่าหรูกว่า Seiko รุ่นปกติแต่ว่ายังไม่อยากจ่ายเงินในระดับ Grand Seiko เนี่ย King Seiko ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เขาทำ form factor ออกมาได้แบบวินเทจอะใครชอบในการวินเทจเหมือนผมเนี่ยจะต้องชอบ King Seiko แน่นอนแต่วันนี้ที่พามาดูเนี่ยเพราะเขาออกรุ่นพิเศษออกมาซึ่งดันสวยมากๆซะด้วยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยคือชอบเรือนนี้มากๆนะครับก็คือ King Seiko ที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับหน้าปัดเนี่ยจะเป็นลายของดอกเบญจมาศนะครับก็คือเป็นโมทีฟของดอกเบญจมาศเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันแล้วเพื่อนๆจะอึ้งในความงามเหมือนเดิมเลยจุดแรกที่เห็นแล้วประทับใจเรือนนี้ก็คือหน้าปัดครับคือไซโก้เก่งมากนะต้องบอกตรงทำหน้าปัดออกมาได้แบบสวยมากๆนะครับโอเคกลับมาที่จุดเด่นของเรือนนี้ก่อนนะครับนอกเหนือจากหน้าปัดเนี่ยที่เป็นสีขาวนะครับแต่ว่ามีลายของดอกเบญจมาศทั้งหมดเนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็สะดุดตามากๆเลยก็คือตัวกระจกหรือว่าตัวคริสตัลเนี่ยเป็นกระจกซัฟไฟร์แล้วนะแต่ว่าทำให้เหมือนกระจกแนววินเทจก็คือว่ายกขอบขึ้นมาแต่ว่าคือด้วยความเป็นซัฟไฟร์เนี่ยก็จะใสเงาสวยจะไม่เหมือนกระจกที่เป็นอะคริลิกในยุคก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังได้ฟีลลิ่งของความวินเทจมากๆอยู่พอลองมองลงไปดูที่หน้าปัดเนี่ยก็จะมีคำว่าไซโก้นะครับเป็นแบบแอพพลายอยู่ตรง 12 นาฬิกานะครับแล้วก็มีคำว่า King Psycho นะครับบริเวณ 6 นาฬิการวมกับเขาออโตเมติกซึ่งดีไซน์แบบนี้มันเป็นดีไซน์ที่เหมือนกับ King Psycho ในยุคเก่าเช่นกันนะครับโดยเฉพาะอีกอย่างนึงที่เป็นเอกลักษณ์และเขาดึงกลับมาในเรือนนี้ด้วยเช่นกันก็คือจะเป็นชุดเข็มนี่จะเป็นเข็มที่เรียกว่าเข็มดาบหรือว่าเป็นดอลฟินแฮนด์นะครับแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงเนี่ยเป็นอีกอย่างนึงที่เขาเอาจากรุ่นเก่ามาด้วยนั่นก็คืออย่างตัว 12 นาฬิกาเนี่ยเป็นดับเบิลสติ๊กนะครับเป็น2แท่งคู่นะในขณะที่ตำแหน่งอื่นก็จะเป็นซิงเกิลสติ๊กนะครับแล้วก็มีการขัดแต่งเงาด้วยนะเพราะว่าเวลาเราขยับข้อมือเนี่ยจะเห็นว่าตัวหลักชั่วโมงเนี่ยมันจะเล่นแสงด้วยมันไม่ใช่เป็นแค่เหล็กแบบเพียวๆมาแปะไว้เฉยๆแต่มีการลบเหลี่ยมมุมจนกระทั่งมันมีเอฟเฟกต์เมื่อกระทบกับแสงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นงานละเอียดนะมีวันที่บริเวณ3 นาฬิกานะครับซึ่งวันที่ตรงนี้เขาก็มีกรอบที่เป็นสตีลสีเงินให้ด้วยเพื่อให้แมทช์กับตัวหลักชั่วโมงต่างๆนะครับคราวนี้มาดูตัวสายอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากนะคือสายเหล็กเนี่ยกับเรือนนี้ผมว่าเขาคิดมาดีด้วยความที่ตัวเรือนเนี่ยมันจะเป็นทรงที่ค่อนข้างไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงสังเกตดูว่ามันเป็นนาฬิกากลมก็จริงแต่ว่าตัวขาเนี่ยมันจะถูกสอบลงมาแล้วก็มีความยาวพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะหาสายให้มันเข้ากับมันเนี่ยผมว่ายากเหมือนกันนะแต่เขาทำได้ดีมากคือสายเนี่ยเป็นสายแบบที่เป็นขัดด้านทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นข้อที่ค่อนข้างเล็กกว่าข้อแบบสปอร์ตไอ้ข้อแบบเนี้ยที่มันมีข้อเล็กๆเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมีการขัดแต่งเหลี่ยมได้ดีมากเนี่ยอันที่หนึ่งเลยคือมันจะใส่สบายมากเพราะว่าแต่ละข้อมันเล็กมันจะโค้งรับข้อมือได้ดีมากอันที่สองเนี่ยมันจะไม่ร้อนเพราะถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยมันมีลิงก์ค่อนข้างเยอะลิงก์กลางมีอยู่3ลิงก์แล้วลิงก์ข้างอีก2ลิงก์รวมเป็น5ลิงก์ต่อข้อเนี่ยมันทำให้มีช่องระบายอากาศแล้วก็มีการพับระบายได้ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่2ก็คือว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่ร้อนเหมาะกับประเทศอย่างเราที่มีแต่เขาบอกมีแต่อะไรนะร้อนน้อยร้อนมากร้อนที่สุดเนอะมี3ฤดูแล้วก็ตัวบานพับเป็นแบบปีกผีเสื้อที่ทำได้ดีมากอันนี้คือแบบอันนี้คือเหมือนนาฬิกาพรีเมียมจริงๆนะครับฟีลลิ่งในการปิดเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆนึกภาพตามนะคืออย่างผมนั่งปิดมาอยู่เนี่ยคือมันมีความนุ่มด้วยแล้วนุ่มไม่พอเนี่ยปิดแล้วสนิทมากแทบไม่มีรอยต่ออยู่ตรงบริเวณบานพับเลยอันนี้คือความเนี้ยบของงานนะครับด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของ King Seiko ซึ่งเป็นโลโก้ใหม่ละเป็นลักษณะเป็นโล่แล้วก็มีเส้นตรงลงมานะครับเมื่อกี้อย่างเกริ่นตอนแรก King Seiko เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางนะระหว่าง Seiko กับ Grand Seiko ในแง่ทั้งเรื่องของความหรูก็เรื่องของราคานะครับ
คือบางคนก็จะแบบงงว่าแบบเอ๊ะจะเอา King Seiko ทำไมแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมว่ามีหลายคนมากที่ชอบนาฬิกา King Seiko ในยุคเก่านะแต่ว่ามันกลายเป็นของสะสมไปหมดแล้วล่ะเพราะว่ามันหายากมากและ King Seiko มันก็เป็นตรงกลางที่ดีนะสำหรับคนที่กำลังอยากจะเข้าสู่โลกของ Luxury Watch หรือว่าเป็น Premium Watch อย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่อยากจะจ่ายเงินหลักหลายๆแสนขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามันเริ่มต้นที่ King Seiko ก็น่าสนใจมากเพราะว่าทุกอย่างดูพรีเมียมมากนะครับอย่างเรือนนี้เป็น Special Edition ราคาก็อยู่ประมาณ 130,000 บาทแต่ว่าเขาจะมีรุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่อยู่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 บาทเนี่ยก็สามารถจะเป็นเจ้าของ King Seiko ได้แล้วนะครับมีคนถามว่าทำไมต้องเป็นดอกเบญจมาศคือดอกเบญจมาศเนี่ยเป็นหนึ่งในดอกไม้ประจำชาติของญี่ปุ่นนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนแล้วก็การฟื้นฟูนะครับก็คือเรียกว่าเป็นดอกไม้มงคลของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับและการที่เอาเส้นสายของดอกเบญจมาศเนี่ยแล้วก็มาทำให้เป็นลายโมทีฟที่เรียกกันว่าคิคุซึนางิมองเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าลวดลายดอกเบญจมาศที่เชื่อมโยงร้อยเรียงกันคือมองไปเนี่ยมันจะเหมือนกับมีดอกเบญจมาศเนี่ยเต็มไปหมดเลยติดกันเป็นลายที่เป็นแพทเทิร์นที่สวยมากๆครับตัวนี้จะเป็น Caliber 6L35 นะครับก็จะบางกว่า King Seiko KSX รุ่นดั้งเดิมด้วยซ้ำนะครับมีความถี่อยู่ที่ 28,800 บีท per hour สำรองพลังงานได้ 45 ชั่วโมงนะครับกันน้ำได้ 50 เมตรนะครับก็เพราะว่านาฬิกาเนี่ยเป็นแนวเดรสไม่ได้เป็นแนวสปอร์ตเนอะคำว่ากันน้ำ50 ไม่ได้แปลว่าลงไปดำน้ำได้ถึง 50 เมตรนะเรตติ้งกันน้ำ50 เมตรแปลว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ว่าจะเป็นล้างมือฝนตกลุยน้ำเล็กๆน้อยๆล้างจานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นนาฬิกาดำน้ำแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวลองมาดูบนข้อมือของผมนะครับครับและนี่คือ King Seiko Limited Edition ที่เป็นลายของดอกเบญจมาศนะครับเป็น Limited Edition ผลิตเพียงแค่ 600 เรือนเท่านั้น 600 เรือนนี่คือทั้งโลกนะครับน้อยมากนะตัวหน้าปัดเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 38 มิลนะครับจะสังเกตว่าตัวลักเนี่ยค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ว่าในข้อมือ 6.75 นิ้วของผมเนี่ยใส่ได้เลยแล้วก็ใส่แล้วดูวินเทจอะมองเนี้ยรู้สึกเลยว่าแบบมันคือนาฬิกาวินเทจที่มีดีเทลของหน้าปัดที่สวยมากนะครับใครที่ข้อมือใหญ่กว่าผมเนี่ย7 นิ้วขึ้นไปก็ใส่ได้แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์มากเรือนหนึ่งคือเห็น King Seiko เนี่ยเรือนเนี้ยมันไม่เหมือนไซโก้รุ่นอื่นๆเลยและไม่เหมือนแกรนด์ไซโก้ด้วยเรือนนี้มีเอกลักษณ์มากๆ King Seiko เนี่ยเขาให้สายหนังมาอีกชุดหนึ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งสายเหล็กที่ติดมากับตัวเรือนแล้วก็สายหนังด้วยซึ่งเขาเลือกสีมาได้ดีมากนะสีมันเข้ากับหน้าปัดมากคือใส่แล้วแบบผู้ดีอ่ะ แม้จะมีความวินเทจเพราะว่าเขาจะมีการเย็บตรงหัวสายให้เป็นลักษณะวินเทจนะครับแต่ว่าด้วยสีที่เป็นเทาอ่อนๆอย่างเงี้ยอมครีมเนี่ยมันก็จะเข้ากันดูญี่ปุ่นนะดูเป็นเซนแล้วก็คุณภาพของหนังก็ดีด้วยนะนุ่มมากนะครับมาดูเรือนที่น่าสนใจมากๆอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งคนที่เป็นคอลเลกเตอร์เนี่ยหรือนักสะสมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับก็คือเรือนนี้ครับ Seiko Prospect นะครับ Jinbei Edition ที่ 18 แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่า Edition ที่ 18 เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนหรือมันน่าสะสมขนาดไหนนะวันนี้มาในกล่องที่สวยมากนะตอนแรกเนี่ยเห็นไกลๆนึกว่ามันเป็นหินอ่อนหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเก่งมากเขาทำจากพลาสติกที่เป็นรีไซเคิลจากท้องทะเลเลยนะครับทำออกมาแล้วก็มีไซโก้นะครับแล้วก็มีโลโก้ของฉลามวาฬนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักจิมเบย์เนี่ยก็คืออาจจะงงว่าทำไมเขาต้องเอาฉลามวาฬเนอะคือฉลามวาฬเนี่ยคือถือว่าเป็นไม่ใช่แค่ปลาเขาเป็นนักเดินทางนะครับตลอดทั้งช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเขาเดินทางรอบโลกนะครับว่ายอยู่ในท้องทะเลเนี่ยเป็นล้านกิโลเมตรนะครับโอเคเรามาอันบ็อกซ์ไปพร้อมๆกันนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นกล่องข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่สีเขียวสวยเลยนะครับจากกล่องนะครับก็จะเห็นว่ามีสายมาให้ทั้ง2แบบนะก็คือเป็นสายสเตนเลสสตีลที่ติดมากับตัวเรือนแล้วก็สายที่เป็นสายยางให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเรือนกันเนาะจิมเบย์เรือนนี้มี reference ว่า SPB 425J นะครับโดยที่เป็นนาฬิกาดำน้ำตัวเรือนเส้นผ่าศูนย์กลาง45 มิลลิเมตรความหนาอยู่ที่ 12.85 มิลลิเมตรนะครับคือถ้าเพื่อนๆจับนาฬิกาตัวจริงเนี่ยจุดเด่นแรกเลยนะเอาแบบฟีลลิ่งแรกที่เห็นเลยคือความสวยสะกดสายตาของหน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยมันเป็นสีเขียวอะที่ค่อยๆไล่เฉดลงไปข้างล่างนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นเฉดที่อ่อนนะครับแล้วก็ไล่เฉดลงไปข้างล่างเป็นสีที่เป็นเขียวเข้มขึ้นแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของสีนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆดูในมุมที่แสงตกกระทบเนี่ยจะเห็น texture ของหน้าปัดมันเหมือนเป็นคลื่นที่มองแล้วมันเหมือนอยู่ในทะเลแล้วมันดำลึก
ลงเรื่อยๆนะมันเป็นเฉดที่สวยมากนะปกติเราอาจจะเห็นเฉดที่เป็นแบบตรงกลางสว่างแล้วก็ไล่ไปเป็นมืดเป็นเกรเดียนเป็นดำๆอยู่ตรงขอบๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือไล่มาจากข้างบนนะครับเขาไล่แบบดูธรรมชาติอ่ะคือมันไม่ใช่เป็นสีที่สว่างเป็นตรงๆลงมาดื้อๆเลยแล้วก็มาเป็นมืดเงี้ยแต่มันมีการไล่เฉดที่ทำให้มันดูสวยแล้วพอประกอบกับตัวลายที่เขาใส่ลงไว้ด้วยตัว texture เนี่ยมันก็เลยทำให้มันดูมีชีวิตขึ้นมานะครับอันนี้คือจุดที่เด่นที่สุดของเรือนนี้นะครับคือหน้าปัดสิ่งที่เขาทำตามมาคือว่าขอบเบเซลนะครับขอบเบเซลเนี่ยเขาเลือกใช้สีน้ำเงินเข้มเช่นกันนะฮะคือเพื่อนๆลองนึกภาพนะถ้ามันเป็นสีเขียวอะบางคนบอกทำไมมันไม่เขียวเหมือนหน้าปัดอะแต่มันจะดูจืดมากนะผมพูดตรงๆแล้วก็นาฬิกาสีเขียวขอบเขียวเนี่ยมันมีเยอะมากละแต่นาฬิกาสีเขียวเข้มอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นขอบน้ำเงินเนี่ยมันหาเจอได้ยากมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นน้ำเงินที่เข้ากับเฉดเขียวเนี่ยเป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นโทนเข้มเหมือนกันสิ่งที่พิเศษอีกเรือนหนึ่งของเรือนนี้ก็คือว่าตัว20 นาทีแรกเนี่ยที่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับนักดำน้ำทุกคนนะที่เขาจะต้องไว้ใช้ในการจับเวลาลงไปดำน้ำเนี่ยเขาทำเป็นสีทองเพื่อให้แมทช์กับชุดเข็มแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงนะครับที่เป็นสีทองซึ่งในทองนี้ก็เป็นทองแบบเยลโล่โกลด์อันนี้คือจุดที่2นะที่ผมเห็นก็คือนอกเหนือจากหน้าปัดแล้วตัวขอบเนี่ยที่น่าสนใจมากๆนะครับส่วนตัวเรือนนะครับก็จะเหมือนซูโม่รุ่นปกติอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นตัวเรือนสเตนเลสสตีลคือรุ่นนี้สิ่งที่ผมชอบในตัวเรือนเขาก็คือว่าตัวตรงลักถ้าเพื่อนๆดูตรงขาเขาเนี่ยเขาจะมีการขัดค่อนข้างหลายมิติเลยทีเดียวนะครับด้านบนสุดเลยเนี่ยจะเป็นการขัดเงาด้านที่เขาทำเบเวลเนี่ยการลบเหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อทำให้ขามันดูสมูทขึ้นเนี่ยเขาใช้เป็นแบบขัดแบบซาตินฟินิชนะครับแล้วก็มาเป็นตัวเรือนด้านข้างตัวเรือนด้านข้างก็กลับมาเป็นตัวขัดเงาอีกหรือว่า polish อีกทีหนึ่งนะครับคือมีการขัดแต่งอยู่ประมาณ 4-5 เหลี่ยมด้วยกันนะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยบางคนเราอาจจะรู้สึกว่าจะไปทำอะไรมันเยอะแยะนาฬิกามันก็เป็นแบนๆธรรมดาแต่ไอ้พวกเนี้ยครับมันทำให้เวลาเรามองเรือนจริงนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่านาฬิกาเรือนนี้มันเนี้ยบมันมีความตื้นลึกหนาบางที่ดูแล้วน่าสนใจมากขึ้นการที่เขาเพิ่มเหลี่ยมมุมไม่ว่าจะเป็นด้านข้างของตัวเรือนเนี่ยในการตัดเหลี่ยมเนี้ยมันทำให้นาฬิกาเวลาเรามองบนข้อมือเราหรือว่ามองเรือนจริงเนี่ยมันดูมีเชฟไม่งั้นตัวนี้มันจะเป็นก้อนตันๆประมาณ12.8 13 มิลเนี่ยแต่พอเขามีการลบเหลี่ยมลบมุมเนี่ยมันก็จะทำให้มันดูสเลนเดอร์มากขึ้นนะครับประกอบกับการที่เขาทำตัวลักเนี่ยให้โค้งรับข้อมือเนี่ยถึงแม้จะเป็นไซส์45 มิลลิเมตรซึ่งโอ้โหบางคนอาจจะบอกว่าแบบไม่น่าจะใส่ได้อะแต่สำหรับเรือนนี้ปกติผมก็ใส่ในการสปอร์ตเต็มที่ก็ได้แค่40 มิลเหมือนกันเนาะแต่สำหรับเรือนนี้45 มิลเนี่ยผมใส่ได้นะบานพับด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับก็คือเป็นสเตนเลสสตีลที่แน่นหนามากๆมีล็อกอยู่เป็น2ชั้นเป็นดับเบิลล็อกนะครับคือแกะล็อก1ชั้นก่อนแล้วก็จะมีปุ่มกดด้านข้างนะครับเพื่อที่คลายล็อกออกมาก็คือทุกอย่างดูแน่นหนามากๆนะครับคือเป็นนาฬิกาดำน้ำตัวจริงเพราะเรือนนี้ก็สเปคกันน้ำได้ถึง200 เมตรเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็เอาไปใส่ลงน้ำลงทะเลดับน้ำได้จริงๆนะครับในเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 6R 35เนาะความถี่ 21,600 ครั้งต่อชั่วโมงนะครับสำรองพลังงานได้ดีมากๆนะครับได้ถึง70 ชั่วโมงด้วยกันมีฟังก์ชันบันที่อยู่ตรง3 นาฬิกาที่เขาทำเป็นพื้นสีขาวแล้วก็ตัวหนังสือสีดำซึ่งเวลามองภาพรวมเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันแบบมันสมมาตรมากเพราะว่ามันจะเหมือนกับหลักชั่วโมงของ3 นาฬิกานะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ทำให้มันดูคลีนขึ้นแล้วก็ดูสมมาตรมากขึ้นด้วยนะครับจุดที่3นะครับที่ทำให้จิมเบเรือนนี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบพลายน้ำหรือว่าลูมต่างๆเนี่ยเรือนนี้เขาทำพิเศษขึ้นมาคือลูมีไบรท์ที่เขาใส่มาเนี่ยซึ่งมีทั้งหลักชั่วโมงนะครับชุดเข็มทั้งหมดนะครับแล้วก็สารเรืองแสงลูมีไบรท์นะครับที่จะเป็นสีเขียวนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำหรับเรือนนี้เนี่ยซึ่งเป็นลิมิเต็ดด้วยนะแล้วผลิตเพียงแค่ 1,500 เรือนนะครับน้อยมากๆจะถามว่าเป็นลิมิเต็ดขนาดนี้สเปคขนาดนี้แล้วราคามันแพงไหมราคาป้ายอยู่ที่ 42,800 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่รวมส่วนลดนะส่วนลดต่างๆมากมายที่มาในงานนี้นะครับก็รีบมาดูรีบมาจองก่อนจะหมดครับเดี๋ยวเรามาดูจิมเบเรือนนี้บนข้อมือของผมกันนะครับจากที่ผมมองนี้นะสำหรับส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันใหญ่แต่ใส่ได้ไม่ได้ใหญ่เกินเพราะเรายังเห็นตัวเรือนไม่ได้กางออกมาเนี่ยตัวสายไม่ได้กางออกมาถ้าดูจากข้อมือเนี่ยจะเห็นเลยว่าสายไม่ได้กางออกมานะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยด้วยความแม้จะเป็น45 มิลแต่ว่าเขาทำตัวลักเนี่ยดีก็คือว่าโค้งรับกับข้อมือเพราะฉะนั้นคนที่ข้อมือไม่ใหญ่เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเส้นรอบวง 6.75 นิ้วใส่ได้แน่นอนคือแต่ว่ามันจะใส่แบบดูสปอร์ตดูใหญ่หน่อยนะแต่ใส่ได้ใครที่ข้อมือใหญ่กว่าผมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับใส่ได้แน่ๆ
ครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งสำหรับไซโก้นะก็คือว่าเขาทำนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่เขาเอาหลายรุ่นเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอดีตนะครับวันนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือเป็น Seiko Prospect 1968นะครับเป็น Diverse Modern Reinterpretation นะครับก็คือว่าการเอานาฬิกาดำน้ำในยุค 1968 เนี่ยเอามาทำให้ใหม่นะครับโดยใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่ยังคงความเป็นนาฬิกาดำน้ำในยุคเก่าอยู่นะครับในเรื่องของหน้าตาแล้วก็เอสเตติกเรือนนี้เป็นเรือนที่น่าสนใจมากๆอีกเรือนหนึ่งนะครับโดยเรือนนี้มีแรงบันดาลใจมาจาก Cave Diving นะฮะใครได้ดูสารคดีที่เกี่ยวกับ13หมูป่าเนี่ยจะได้ฟังสัมภาษณ์จากนักดำน้ำนะครับที่เป็นต่างชาติที่เขาเป็น Cave Diving เนี่ยในการรุ่นนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการดำน้ำในถ้ำหรือว่า Cave Diving นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดลึกๆความสวยของเรือนนี้กันครับเรือนนี้ก็เป็น Limited อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับและเรือนนี้เป็น Seiko Prospect 1968 Diverse Modern Reinterpretation นะครับหรือที่มีอีกชื่อหนึ่งว่า Cave Diving นั่นเองนะครับคือเรือนนี้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะนึกถึงนาฬิกา Diver นะครับของ Seiko ในยุคเก่านะครับโดยเรือนนี้เป็นการเอามาทำใหม่ที่สวยมากๆนะครับอย่างที่บอกนะจุดเด่นของเรือนนี้ที่มีความพิเศษมากๆก็ยังอยู่ที่หน้าปัดอยู่นะครับคือ Seiko เนี่ยทำหน้าปัดออกมาได้สวยจริงๆแล้วก็สวยทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาที่เป็นแนวเดรสหรือนาฬิกาดำน้ำอย่างเช่นเรือนนี้เป็นต้นอย่างเรือนนี้หน้าปัดเนี่ยถ้ามองแวบแรกเนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือนเป็นเหล็กเหมือนเป็นสตีลประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าพอมองลึกๆเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นลวดลายที่เป็นเหมือนผนังถ้ำเป็นเหมือนลวดลายของหินต่างๆนะครับโดยที่ด้านบนก็จะมืดด้านล่างก็จะมืดนะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะสว่างขึ้นจริงๆมันเหมือนกับเรามองเข้าไปในถ้ำเนี่ยนะแล้วด้านบนก็จะเป็นเหมือนเป็นเพดานถ้ำด้านล่างก็คือจะเป็นพื้นน้ำนะครับแล้วตรงกลางก็คือจะเป็นตรงที่บริเวณที่เราดำฝ่าเข้าไปด้วยแสงไฟของเรานะความสวยของเรือนนี้คือการแมทชิ่งสีต่างๆนะครับการที่เขาใช้หน้าปัดสีนี้เนี่ยเพื่อให้มันแบบกลมกลืนมากขึ้นเนี่ยเขาใช้อย่างตัวหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณ12นาฬิกาหรือเว้น6นาฬิกาเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับเพื่อที่ให้มันกลืนกันไม่ได้โดดเด่นออกมาจากหน้าปัดจนเกินไปนะครับแล้วก็จะไปแมทช์กับตัวขอบเบเซลสีดำเช่นกันนะครับเพราะเรือนนี้ดูเรียบไม่ได้ดูแบบเห็นปุ๊บแล้วสะดุดตาโดดเด่นแต่ว่ามันมีความแปลกของหน้าปัดที่มันเล่นเฉดสีแบบนี้นะครับตัววันที่เนี่ยอยู่ที่บริเวณระหว่าง4กับ5นาฬิกานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูสมมาตรมากขึ้นคือโดยปกติเนี่ยตำแหน่งของวันที่อยู่ที่3นาฬิกาเนี่ยหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะต้องเอาหลักชั่วโมง3นาฬิกาออกไปแล้วเปลี่ยนด้วยช่องเดทวินโดว์แทนใช่ไหมฮะแต่การที่เขาไปอยู่ระหว่าง4กับ5นาฬิกาเนี่ยมันทำให้หลักชั่วโมงเนี่ยอยู่ครบอันนึงเนี่ยเป็นเรื่องของความสวยงามแหละเพราะว่ามันช่วยให้มันดูสมมาตรมากขึ้นนะครับตัววันที่ก็เป็นตัวหนังสือสีขาวพื้นสีดำเพื่อให้มันกลมกลืนไปกับหน้าปัดแล้วก็ตัวขอบนะครับแต่อีกอย่างนึงเนี่ยที่ผมว่ามันช่วยได้มากๆแล้วเป็นฟังก์ชันจริงๆของมันก็คือว่ามันทำให้ลูมเนี่ยหรือว่าลูมิไบรท์ที่เขาใส่อยู่ในทุกจุดเนี่ยมันสว่างหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานจริงเนี่ยใครที่ชอบแบบนั่งส่องเล่นๆตอนกลางคืนส่องลูมเนี้ยเรือนนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าเรือนนี้เขามีจุดเด่นอีกอันนึงนั่นก็คือว่าเขามีลูมิไบรท์อยู่2สีด้วยกันในเรือนเดียวนะครับเข็มสั้นและเข็มยาวจะคนละสีนะครับเข็มสั้นเนี่ยและหลักชั่วโมงทั้งหมดจะเป็นสีฟ้านะแต่เข็มยาวจะเป็นสีเขียวตอนกลางคืนก็จะสวยมากๆนะครับคราวนี้มาดูที่ตัวเรือนนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด42มิลลิเมตรนะครับอย่างที่บอกตัวขอบเบเซลสีดำเนี่ยก็จะเป็นเซรามิกนะครับคือฟีลลิ่งของเรือนนี้เวลาจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่านี่คือนาฬิกาที่พรีเมียมเพราะจะเป็นงานขัดแต่งนะครับแล้วเขาก็ทำที่มีต้นแบบมาจากในปี 1968 นะครับที่เป็นนาฬิกาดำน้ำตัวเรือนเนี่ยขัดแต่งออกมาได้สวยมากผมว่าผมเห็นเรือนนี้ผมนึกถึงแกรนด์ไซโก้บางรุ่นด้วยนะฮะเพราะว่าเขาขัดตัวเรือนได้คมมากๆนะครับด้านท็อปเนี่ยก็จะขัดเป็นซาตินนะครับด้านข้างเนี่ยที่เป็นการขัดล้มเหลี่ยมเนี่ยมีการขัดถึง3ชั้นด้วยกันนะครับชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นการขัดเงานะครับแล้วก็มีด้านตรงนะครับก็จะเป็นการขัดแบบซาตินนะครับแล้วก็พอเป็นด้านหลังก็เป็นการขัดเงาอีกทีนึงอย่างที่ผมเคยบอกหลายทีแล้วการขัดแบบนี้นอกเหนือจากสร้างมิติให้มันนาฬิกาดูสวยงามมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เวลามองนาฬิกามันจะดูบางด้วยเราจะเห็นว่าเหมือนนาฬิกาเนี่ยมันบางแค่ประมาณเส้นเนี้ยที่อยู่ตรงกลางทั้งที่จริงความหนาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าการที่ขัดแบบนี้มันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูสวยขึ้นแล้วก็บางลงคราวนี้มาต่อเรื่องสายก่อนสายเนี่ยก็จะเป็นแบบ3ข้อนะฮะก็จะมีข้อเล็กอยู่ด้านนอกนะครับข้อกลางอยู่ด้านในเนาะโดยที่ทั้งหมดเนี่ยก็จะขัดเป็นแบบซาตินฟินิชก็คือขัดด้าน
แต่เขาก็จะเพิ่มตรงรอยต่อระหว่างข้อกลางกับข้อด้านนอกเนี่ยที่มีเส้นขัดเงาวิ่งอยู่ด้วยมันทำให้มันดูไม่เรียบเกินไปนะครับสายนาฬิกาก็จะดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความหรูหรามากขึ้นด้วยเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเรือนเนี้ยมันเป็นนาฬิกาหรูนะมันเป็นนาฬิกาพรีเมียมนะอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้จากความพรีเมียมก็คือตัวบานพับด้านหลังนี่แหละครับจะสังเกตว่ามันจะเป็นเซเลสสตีลขัดด้านนะครับที่หนามากคือปกติถ้าเป็นไม่ใช่นาฬิกาพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นเซเลสสตีลบางๆ2แผ่นประกบกันอย่างนี้นะอันนี้คือจะเป็นสเตนเลสสตีลที่หนามากๆนะครับหนาประมาณ 2-3 มิลนะครับที่เขาแบบเจาะร่องตรงกลางเนี่ยเพื่อให้บานพับอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันพับแล้วเข้าไปอยู่ด้วยกันมันก็เลยทำให้แม้ตัวเหล็กมันจะหนาเนี่ยแต่เวลามันพับแล้วมันเข้าไปซ้อนกันอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้ความบางเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับที่เป็นบานพับเหล็ก2แผ่นที่ประกบกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังได้ความบางแล้วก็เป็นล็อกแบบดับเบิลล็อกที่แน่นหนาเช่นกันนะครับฟีลลิ่งของการแกะการกดหรือการล็อกเนี่ยก็จะแน่นหนามากๆนะครับในการเรือนนี้ก็ยังเป็นสเปคกันน้ำได้200 เมตรนะครับก็เป็นในการดำน้ำจริงๆใช้งานได้จริงๆเลยนะครับส่วนเครื่องนะครับก็จะเป็นรหัส 8L35 นะครับเป็นเครื่องออโตเมติกที่สำรองพลังงานได้สูงถึง50 ชั่วโมงนะครับพร้อมด้วยฟังก์ชันเดทนะครับที่อยู่บริเวณระหว่าง4 กับ 5 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราลองมาดูบนข้อมือผมกันครับใส่ได้นะใส่ได้เลยใส่ได้สวยด้วยผมชอบการขัดเงาของเขามากเนี่ยตรงขัดลบเหลี่ยมตรงด้านนอกเนี่ยมันคมมากนึกถึงพวกมีดซามูไรเหมือนอะไรที่เป็นแบบแมชชีนที่มันมีความคมมีความโบหนักแน่นอย่างเงี้ยอันนี้คือฟีลลิ่งแบบนั้นเลยแล้วประกอบกับหน้าปัดที่มันเป็นลายเหมือนผนังถ้ำแล้วก็เป็นสีที่ออกเป็นสตีลเงินเนี่ยเรือนนี้มันดูแบบสวยแล้วมันดูเท่ใครที่อยากได้นาฬิกาดำน้ำที่เท่แต่ว่าแบบเบื่อนาฬิกาแบบหน้าดำขอบดำไปที่ไหนก็เจออย่างเงี้ยอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับวัสดุดีมากด้วยและแถมได้เครื่องที่ดีด้วยเช่นกันนะครับเรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับก็เป็นในการแตะหลักแสนนะแต่ถามว่าถ้าเทียบกับสเปคทั้งหมดที่ได้อะไรเงี้ยคุ้มนะครับเป็นนาฬิกาที่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองมาลองใส่ด้วยตัวเองจะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันเป็นนาฬิกาพรีเมียมจริงๆสวยจริงๆครับโดยเฉพาะหน้าปัดมาลองกันนะครับครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบูธของไซโก้วันนี้นะฮะก็มีนาฬิกาที่น่าสนใจเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเรารู้จักนาฬิกาไซโก้ดีแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหเขามีรุ่นเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วก็วันนี้ที่สำคัญคือมีรุ่นที่เป็น Limited Edition ที่อยากให้เพื่อนๆมาดูไม่ว่าจะเป็น Monster นะครับที่เป็น Thailand Limited Edition นะตัวที่เป็น Jimbei นะครับหรือว่าตัวเป็น King Seiko ที่เป็น Limited Edition เช่นเดียวกันนะฮะรวมไปถึงเจ้าตัว Prospect ที่เป็น Cave Diving นะครับคือทุกเรือนเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะครับอยากให้มาดูด้วยตัวเองคือนอกเหนือจากนาฬิกาที่เขาขนมาเยอะมากเนี่ยเขายังมีโปรโมชั่นในงานค่อนข้างดีมากนะอย่างแรกเลยก็คือมีส่วนลดอยู่แล้ว 15% นะครับบางเรือนมีเห็นบอกกระซิบมาว่ามี 20-30% ก็มีนะแต่เป็นบางเรือนนะครับอันที่2เนี่ยถ้าใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็มีเครดิตเงินคืนนะครับหรือว่าอาจจะมีการผ่อนมีรับส่วนลดได้เพิ่มเติมของแต่ละบัตรเครดิตอีกนะครับหรือว่าอาจจะเลือกรับเป็นส่วนลดท้ายใบเสร็จก็ได้ไม่ว่าจะเป็นรับเป็นเงินสดเลยหรือรับเป็นแคชคูปองคืนเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นคืองานนาฬิกาเนี่ยข้อดีเนี่ย2 อย่างที่ควรมาเลยคือว่าอย่างแรกเนี่ยเราได้เห็นนาฬิกาที่หลากหลายมากๆได้ลองบนข้อมือจริงๆซึ่งโดยปกติถ้าเราไปที่เคาน์เตอร์ตามห้างเนี่ยมันจะไม่เยอะขนาดนี้อันที่2เนี่ยโปรโมชั่นดีมากแน่นอนเพราะทุกค่ายมาอยู่ในที่เดียวกันเขาก็ต้องแข่งกันเพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์คือพวกเราเนี่ยแหละครับที่เป็นคนรักนาฬิกาครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่างานนี้มีพิเศษอีกนะสำหรับยอดซื้อสมมุติว่าอย่างยกตัวอย่าง 20,000 บาทขึ้นไปเนี่ยไซโก้เขาแถมกล่อง travel case ให้อีกนะคือใส่นาฬิกาได้2 เรือนคือเฉพาะกล่องอย่างเดียวพวกนี้เวลาเราไปซื้อก็หลายพันแล้วนะมีอะไรน่าสนใจเยอะมากอยากให้เพื่อนมาดูเพราะนาฬิกาเนี่ยก็ต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าต้องลองบนข้อมือตัวเองนะครับไม่ว่าเราจะเห็นจากรูปไม่ว่าจะวิดีโอไม่ว่าจะเห็นจากคนอื่นใส่เนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนกับที่เราใส่เองเพราะฉะนั้นเรามาลองด้วยตัวเองแล้วเราจะเจอว่านาฬิการุ่นไหนที่เรารักมันจริงๆนะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ